โอ้ยโอ้โถก้มๆเงยๆกวาดบ้านอยู่คนเดียวมันก็ปวดคอนะสิใช่ครับนี่ๆพอได้กลิ่นนี้แล้วคิดถึงสมัยตอนเด็กๆเลยเนาะใช้ยาหม่องเนี้ยทาเวลาปวดเมื่อยแมลงสัตว์กัดต่อยก็ทาได้ตลอดเลยนะถูกต้องครับโอ้โหนี่เขาอยู่นานมากเลยนะลูกนะนานมากเลยครับนะเห็นว่าร้อยกว่าปีแล้วนานจริงๆด้วยนี่ผมใช้ตั้งแต่เด็กๆเลยไอ้วินก็ใช้นะครับทาทั้งตัวเลยนี่คุณช่วยงานแม่หนักละสิท่าตกรั้วโรงเรียนครับทำไมอ่ะมันโดดเรียนเถอะดิเนาะฉันก็นึกว่าช่วยงานแม่หนักตอนนี้พูดเรื่องจริงเหรอโอ้ยตายแล้วเสียงอะไรวะอะไรตึงตังอะไรนี่แกหอบผ้าหอบผ่อนมาทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเลิกกับจืดเนี่ยนี่งอนกันหนักถึงขั้นเลิกกันเลยเหรอเฮ้ยตายแล้วหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากเลยที่ทักไว้ว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นที่บ้านหลังนี้ไม่คิดเลยนะว่าจะมันจะรวดเร็วขนาดนี้ได้อ่ะโอ้ยใครเจาะปากน้ำมาพูดเนี่ยยังไม่ได้เลิกกันพอดีที่คอนโดเนี่ยท่อน้ำมันรั่วก็เลยต้องซ่อมก่อนเลยมาอยู่ที่นี่ก่อนดีกว่าแล้วจืดเหรอพี่ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดพอดีนะคะเดี๋ยวนะพี่พลาฮะแล้วจืดไปทัวร์คอนเสิร์ตเหรอแล้วทำไมไม่ไปด้วยเป็นผู้จัดการเขาไม่ใช่เหรอโอ้ยไปเขาอึดอัดเปล่าๆนะคะนี่ยังตึงๆไม่คุยกันอยู่เลยอ่ะแกสองคนไม่ได้คุยกันเหรอก็พูดภาษาใบ้อ่ะแบบโอ้ยก็ไม่อยากจะคุยค่ะกลัวหลุดปากพูดเรื่องแต่งงานออกมาอีกอ่ะเดี๋ยวก็ได้งอนกันอีกขนาดนั้นเลยเหรอพี่ทำไปเล่นไปวันก่อนนั่งดูทีวีด้วยกันเห็นฉากพระเอกของนางเอกแต่งงานพอล่ากดเปลี่ยนช่องแทบไม่ทันแล้วนี่มีไปเดินห้างเดินไปเจอบูธแต่งงานโอ้โหนี่รีบเดินหนีเลยค่ะล่าสุดไปจันทบุรีเห็นภูเขาตั้งแต่งานพอล่านี่รีบหักรถหลบเลยเดี๋ยวนะภูเขาโอ้นั่นมันเกี่ยวอะไรกับแต่งงานนั่นน่ะสิก็แต่งงานกับแต่งงานออกเสียงคล้ายๆกันน่ะโอ้ยเลอะเทอะคิดได้แล้วแกนี่แต่ว่าพี่วอล่าพี่อยู่แบบเนี้ยทั้งชีวิตไม่ได้หรอกนะพี่ผมว่าพี่กับจืดเนี่ยควรหาทางแก้ปัญหาให้มันชัดเจนไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะบานปลายไปกันใหญ่ก็เนี่ยแหละค่ะถึงต้องมาที่นี่ไงจะได้ให้ทุกคนช่วยคิดว่าควรต้องทำยังไงดีอ่ะคุณวินมาพอดีเลยคุณวินนี่ช่วยคิดหน่อยค่ะว่าต้องทำยังไงสิให้ยังกับให้รถอย่ามาขวางผมเปล่าอยู่ไปเด้อไม่ใช่เนาะมาท่านแล้วมาท่านแล้วเอ้าให้มาจอดรถขวางหน้าบ้านวะโอ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใส่เกียร์ว่างด้วยดึงแบรกมือต่างหากโอ้ยผู้ใดเนาะคนแรงเปล่าๆอยู่ขอโทษนะครับขอโทษนะครับรถใครครับมันเลื่อนลอยให้หน่อยครับสิบกว่าท่านแล้วเอาที่ไหนดีวะเบียบเองสิล่ะเฮ้ยเฮ้ยมันจะได้อยู่นะคนบ่เนาะเฮ้ยโอ้ยถือกรอบอ่ะสมเนี่ยมาจอดขวางหลายบ่รับผิดชอบเด้ออยู่คนเดียวก็ฝันฝันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีถ้ามีเธอแค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุดถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต